ณทวีปแอนตาร์กติกาดินแดนที่หนาวเหน็บและดูเหมือนทุกอย่างจะหยุดนิ่งกลับมีการค้นพบว่าเบื้องล่างแผ่นน้ำแข็งหนาหลายร้อยเมตรคือโลกใต้พิภพที่เต็มไปด้วยระบบแม่น้ำขนาดมหึมาถ้ำน้ำแข็งและสิ่งมีชีวิตที่ดำรงอยู่ในความมืดมิดการค้นพบนี้ได้เปิดมิติใหม่ทางชีววิทยาและเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอนาคตของโลกและเสถียรภาพของระดับน้ำทะเลอย่างสิ้นเชิงมาร่วมหาคำตอบกับอับดุลไททูบในไขปริศนาทานน้ำแข็งใต้ทวีปแอนตาร์กติกากันครับงานวิจัยพบว่ากิงโกบิโลบาหรือใบแปะก๊วยช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นทำให้สมองได้รับออกซิเจนและสารอาหารเต็มที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองซึ่งเป็นสมุนไพรที่ใช้ดูแลสมองในญี่ปุ่นและจีนมาอย่างยาวนานคาริตี้เจแปนกิงโกบิโลบาสารสกัดคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นจึงเป็นตัวเลือกที่ดีในการดูแลสมองให้แข็งแรงทุกวันเริ่มดูแลสมองของคุณวันนี้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ charity.asia/abdulthaichannel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับลึกลงไปใต้ฐานน้ำแข็งแคมป์ไอสตรีมในแอนตาร์กติกาตะวันตกซึ่งห่างจากขั้วโลกใต้ถึง800กิโลเมตรคือที่ตั้งของการค้นพบครั้งสำคัญภายใต้แผ่นน้ำแข็งหนา700เมตรนักวิทยาศาสตร์เคยคาดการณ์ถึงการมีอยู่ของระบบแม่น้ำจากการสะท้อนของคลื่นเรดาร์แต่ภาพที่ปรากฏจริงเมื่อทีมวิจัยจากนิวซีแลนด์เจาะอุโมงค์และหย่อนกล้องลงไปในปี 2021 นั้นยิ่งใหญ่กว่าจินตนาการที่ความลึกกว่า500เมตรกล้องได้เผยให้เห็นโพรงถ้ำขนาดมหึมาซึ่งถูกกัดเซาะโดยแม่น้ำใต้ฐานน้ำแข็งมีความสูงเกือบเท่าตึก Empire State และทอดยาวอย่างน้อย10กิโลเมตรลักษณะภายในคล้ายกับวิหารที่ก่อตัวขึ้นจากน้ำแข็งอย่างวิจิตรการตาการค้นพบนี้ถือเป็นหน้าต่างบานแรกที่เปิดไปสู่เครือข่ายแม่น้ำและทะเลสาบใต้ฐานน้ำแข็งอันกว้างใหญ่ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์มานานแล้วว่ามีชั้นบางๆอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งส่วนใหญ่ที่ปกคลุมแอนตาร์กติกาน้ำนี้เกิดจากการที่ด้านล่างของน้ำแข็งละลายอย่างช้าๆเพียงไม่กี่มิลลิเมตรต่อปีเนื่องจากความร้อนที่ซึมออกมาจากภายในโลกในปี 2007 เฮเลน แอมนดา ฟริกเกอร์นักทานน้ำแข็งวิทยาได้รายงานหลักฐานว่าน้ำนี้รวมตัวกันเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ใต้ทานน้ำแข็งและสามารถไหลท่วมจากทะเลสาบหนึ่งไปยังอีกทะเลสาบหนึ่งได้อย่างรวดเร็วเธอใช้ข้อมูลจากดาวเทียม ISAT ของ NASA ซึ่งวัดความสูงของพื้นผิวน้ำแข็งและทีมของฟริกเกอร์และทีมอื่นๆได้ค้นพบทะเลสาบเหล่านี้กว่า350แห่งกระจายอยู่ทั่วแอนตาร์กติกาหนึ่งในความประหลาดใจที่สุดของการสำรวจครั้งนี้คือการค้นพบสิ่งมีชีวิตณบริเวณก้นถ้ำที่อยู่ห่างจากมหาสมุทรซึ่งมีแสงแดดส่องถึงกว่า500กิโลเมตรเต็มไปด้วยสัตว์ทะเลภาพจากกล้องแสดงให้เห็นสัตว์ขนาดเล็กคล้ายผึ้งสีส้มว่ายไปมาซึ่งต่อมาถูกระบุว่าเป็นแอมฟิพอดหรือสัตว์จำพวกกุ้งทะเลชนิดหนึ่งโดยปกติแล้วสิ่งมีชีวิตจำพวกจุลินทรีย์เช่นที่พบก่อนหน้านี้ในทะเลสาบซับกราเชียลเลควิลเลียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายแต่สำหรับสัตว์นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับพื้นทะเลที่ลึกที่สุดบนโลกอยู่ห่างจากแสงแดดแทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตแต่สัตว์ในโพรงนี้กลับเจริญเติบโตได้ดีถูกตัดขาดจากการสังเคราะห์แสงซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสำหรับชีวิตส่วนใหญ่บนโลกแอมฟิพอดและระบบนิเวศที่รองรับพวกมันจะต้องอยู่รอดได้ด้วยแหล่งอาหารอื่นๆการสังเกตการในโพรงน้ำแข็งแคมป์ร่วมกับการเจาะรูอีก2แห่งเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็ได้ให้เบาะแสที่น่าสนใจเบาะแสแรกคือทานน้ำแข็งเป็นแหล่งอาหารจอห์นพริสคูนักนิเวศวิทยาจุลินทรีย์เสนอว่าตะกอนโคลนที่แข็งตัวอยู่ณฐานของทานน้ำแข็งคือแหล่งอาหารสำคัญโดยตะกอนเหล่านี้อุดมไปด้วยสารอินทรีย์จากซากพืชและแพลงก์ต้นที่ทับถมกันมานับล้านปีเมื่อฐานน้ำแข็งละลายสารอินทรีย์เหล่านี้จะถูกปล่อยออกมาเป็นอาหารให้กับแบคทีเรียและเหล่าแอมฟิพอดเบาะแสที่2คือแม่น้ำใต้ฐานน้ำแข็งทำหน้าที่ลำเลียงสารอาหารมาสำหรับฐานน้ำแข็งแคมป์ที่เคลื่อนตัวช้าแม่น้ำที่ไหลอยู่เบื้องล่างจึงมีบทบาทสำคัญในการพัดพาสารอาหารจากตะกอนใต้ฐานน้ำแข็งที่อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินมาสู่ระบบนิเวศปลายน้ำหลักฐานจากทะเลสาบใต้ฐานน้ำแข็งวินแลนด์ที่อยู่ใกล้เคียงนั้นก็สนับสนุนแนวคิดนี้โดยพบว่าน้ำในทะเลสาบเต็มไปด้วยธาตุเหล็กแอมโมเนียมและสารอินทรีย์ที่หล่อเลี้ยงชีวิต
แนวคิดนี้ได้รับการยืนยันเพิ่มเติมจากการสำรวจในพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งไม่มีแม่น้ำไหลผ่านและไม่มีตะกอนจากฐานน้ำแข็งกลายเป็นว่าบริเวณดังกล่าวเปรียบเสมือนทะเลทรายใต้น้ำที่ขาดแคลนสารอาหารและแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยอยู่แสดงให้เห็นว่าสารอาหารที่มาจากใต้ฐานน้ำแข็งนั้นคือหัวใจสำคัญของระบบนิเวศในโลกอันมืดมิดนี้โพรงถ้ำน้ำแข็งขนาดมหึมานี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมย้อนหลัง35ปีพบว่าโพรงถ้ำเริ่มก่อตัวบริเวณปากแม่น้ำที่ไหลลงสู่มหาสมุทรและค่อยๆขยายตัวลึกเข้ามาในแผ่นดินฮอว์แกนและไวท์ฟอร์ดเสนอทฤษฎีว่าความปั่นป่วนของแม่น้ำใต้ฐานน้ำแข็งที่ไหลลงสู่มหาสมุทรได้กวนชั้นน้ำจืดที่เย็นกว่าและเบากว่าซึ่งโดยปกติจะทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อนจากมหาสมุทรไม่ให้เข้าไปถึงด้านใต้น้ำแข็งเมื่อชั้นป้องกันนี้ถูกกวนน้ำทะเลที่อุ่นกว่าจึงเข้ามาสัมผัสกับน้ำแข็งได้ซึ่งก่อให้เกิดการละลายที่เข้มข้นตรงบริเวณปากแม่น้ำสร้างโพรงขนาดเล็กที่น้ำทะเลอุ่นสามารถแทรกซึมเข้าไปได้โดยวิธีนี้จุดโฟกัสของการละลายจึงถอยร่นเข้าไปในแผ่นดินตามกาลเวลาและโพรงก็ค่อยๆเจาะลึกเข้าไปในน้ำแข็งมากขึ้นโดยประเมินว่าอัตราการละลายในบริเวณนี้สูงถึง35เมตรต่อปีซึ่งเป็นอัตราที่สูงมากสูงกว่าอัตราการละลายที่วัดได้ในระยะ50กิโลเมตรทางตะวันตกเฉียงใต้ของโพรงถึง135เท่าอุณหภูมิของน้ำอาจคล้ายกันในทั้งสองแห่งแต่ว่าความปั่นป่วนที่เกิดจากแม่น้ำทำให้น้ำถ่ายเทความร้อนเข้าสู่น้ำแข็งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าอย่างไรก็ตามปริมาณการไหลของแม่น้ำในปัจจุบันดูเหมือนจะน้อยเกินกว่าจะสร้างโพรงขนาดใหญ่นี้ได้คำตอบอาจอยู่ในตะกอนที่พื้นถ้ำซึ่งแสดงให้เห็นชั้นของกรวดหยาบสลับกับโคลนละเอียดบ่งชี้ว่าในอดีตเคยเกิดเหตุน้ำท่วมใต้ฐานน้ำแข็งครั้งใหญ่เป็นระยะโดยอาจมีอัตราการไหลสูงกว่าปัจจุบันนับร้อยถึงพันเท่าซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลดาวเทียมที่เคยตรวจจับการยุบตัวของทะเลสาบใต้ฐานน้ำแข็งที่อยู่ต้นน้ำในปี 2013 นอกจากการค้นพบที่ฐานน้ำแข็งแคมป์แล้วการสำรวจด้วยเรดาร์ยังเผยให้เห็นระบบแม่น้ำขนาดใหญ่อีกหลายแห่งบางแห่งใหญ่กว่าพื้นที่ฝรั่งเศสและเยอรมนีรวมกันและยังพบร่องแม่น้ำโบราณที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งมานานเกือบ30ล้านปีทอดยาวประมาณ 3,500 กิโลเมตรไปตามชายฝั่งแอนตาร์กติกาตะวันออกผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าแผ่นดินที่ถูกกัดเซาะจากแม่น้ำนี้ก่อตัวขึ้นระหว่าง80ล้านถึง34ล้านปีก่อนซึ่งเป็นเวลานานก่อนที่แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาตะวันออกจะก่อตัวขึ้นทั้งหมดนี้ล้วนมีอิทธิพลต่อการเคลื่อนตัวของฐานน้ำแข็งในปัจจุบันการค้นพบเครือข่ายแม่น้ำใต้พิภพนี้ได้เปลี่ยนความเข้าใจเกี่ยวกับพลวัตของแผ่นน้ำแข็งไปโดยสิ้นเชิงมาร์ตินซีเกิร์ตนักฐานน้ำแข็งวิทยาจาก Imperial College London กล่าวว่าเมื่อเราค้นพบทะเลสาบใต้ฐานน้ำแข็งแอนตาร์กติกาเมื่อ2 ทศวรรษที่แล้วเราคิดว่าพวกมันแยกจากกันแต่ว่าตอนนี้เรากำลังเริ่มเข้าใจว่ามีระบบทั้งหมดอยู่ใต้พื้นดินเชื่อมต่อกันด้วยเครือข่ายแม่น้ำขนาดใหญ่ทั้งหมดนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเสถียรภาพของทวีปไม่ว่าจะเป็นผลต่อการละลายและการไหลของน้ำแข็งเพราะระบบแม่น้ำทำหน้าที่เป็นสารหล่อลื่นที่ฐานของแผ่นน้ำแข็งทำให้ฐานน้ำแข็งเคลื่อนตัวได้เร็วขึ้นขณะเดียวกันน้ำจืดจากแม่น้ำยังเร่งการละลายของน้ำแข็งจากด้านล่างซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้แผ่นน้ำแข็งสูญเสียมวลมาร์ตินซีเกิร์ตนักฐานน้ำแข็งวิทยาประเมินว่าหากน้ำแข็งในภูมิภาคที่ระบบแม่น้ำนี้ไหลผ่านละลายทั้งหมดจะสามารถเพิ่มระดับน้ำทะเลทั่วโลกได้ถึง 4.3 เมตรแม้จะไม่เกิดขึ้นพร้อมกันแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงอันมหาศาลการค้นพบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำความเข้าใจฐานน้ำแข็งที่เปราะบางเช่นฐานน้ำแข็งทเวตและฐานน้ำแข็งพายไอซ์แลนด์ที่กำลังถอยร่นอย่างรวดเร็วและอาจนำไปสู่ปรากฏการณ์ความไม่เสถียรของแผ่นน้ำแข็งภาคพื้นทะเลซึ่งจะกระตุ้นให้แผ่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาตะวันตกส่วนใหญ่ยุบตัวลงในอีกหลายศตวรรษข้างหน้าซึ่งแม้จะยังมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับช่วงเวลาที่แน่ชัดของการยุบตัวแต่ว่าแบบจำลองส่วนใหญ่ก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันครับว่าฐานน้ำแข็งเหล่านี้มีความเสี่ยงสูงการทำความเข้าใจระบบน้ำใต้ฐานน้ำแข็งจึงเป็นกุญแจสำคัญในการคาดการณ์อนาคตของระดับน้ำทะเลบนโลกการค้นพบโลกใต้พิภพของแอนตาร์กติกาทำให้เราต้องทำความเข้าใจกันใหม่ทั้งในมิติของภูมิทัศน์โบราณโอเอซิสของสิ่งมีชีวิตในความมืดมิดและที่สำคัญที่สุดคือการเป็นตัวแปรสำคัญที่ควบคุมเสถียรภาพของแผ่นน้ำแข็งและระดับน้ำทะเลของโลก
การไขปริศนาครั้งนี้น่าจะทำให้มนุษย์เราได้เตรียมความพร้อมรับมือกับอนาคตของโลกและภัยพิบัติที่นับวันจะทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ